อันนี้ไม่ทั่วหรอกค่ะฝนตกอะไรอะคะมองหาจ้าถ้าตกฝนก็จะตักฝนนะคะเมื่อกี้แรงกว่านี้เราจะวิ่งไหมเป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะคะเดี๋ยววิ่งไปทางไหนทางนี้แล้วก็ตูดไปเลยเจ้าคนนี้เนาะนี่มันเสียนะรองเท้าพวกเราไปไหนบ้างรองเท้าเป็นไงแล้วก็ใส่แล้วโอเค
คุณเนาะอันยองเสียวันนี้เราไม่ยังป่วยหรอมันน่ารักครับพี่สาวเป็นคนแบกมีหลายเหตุการณ์มากเลยมันจะไปได้ไงสวัสดีค่ะวันนี้เพื่อนๆมาส่งเราเพื่อนๆมาส่งเรานะคะมีใครว่าพัดแล้วก็มีฟิล์มนะคะฟิล์มอะออกมาเพราะว่าไม่อยากอยู่กับพี่แบงค์ค่ะใช่จะเป็นบ้านเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่อยากให้เราเป็นชาติใหญ่ไม่ว่าเอาไปพูดในนั้นอ๋อโอเคค่ะปากซีดมันมาจะแซ่บเลยค่ะเหนื่อยนิดหน่อยอะไรมาเล่นคุกกี้เรายังไม่จบอ๋อเรื่องใส่เล่นนี่
มันเป็นยังไงอะจ๊ะผมไม่เห็นจ๊ะไปเลยจ๊ะไปกี่สวนแล้วเราจะได้บริการพิเศษจากใครนะไม่ต้องเราไปกันเลยฉันทุกคนกำลังหิวใช่ไหมหิวไหมจ๊ะหิวจ้าเป็นคนที่จ้ะเหนื่อยมากทำไมกล้องมาต้องแบบนี้ด้วยทำไมในกล้องมันสวยจังเลยจ๊ะนั่นดินี่เราใส่ชุดกัน